สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็พามาที่เขาใหญ่น้ำตกเหวสุวัตนะครับปฏิมากรรมแห่งสายน้ำลำตะคองนะฮะก็ความสวยงามของน้ำตกนะครับที่เราเห็นนะฮะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าน้ำนะครับเดือนนี้เดือนกันยายนนะครับน้ำตกก็น้ำเยอะก็จะมีความขุ่นบ้างเพราะว่ามีฝนตกอยู่ตลอดเวลานะครับความสวยงามครับขอบคุณครับ